ราดซอสเป็นสตรอเบอรี่เนาะจ้าขัดอันนึงแล้วก็ไปแต่งให้ผมถ้าโยเกิร์ตใส่อะไรมั่งครับได้2อย่างครับผมแนะนำสตรอเบอรี่ปีโป้แบล็คเบอร์รี่จ้าปีโป้ลูกค้าเลือกสีได้นะครับจะเอาสีอะไรครับขอบคุณมากจ้ามามีอะไรน่าสนใจบ้างวะช็อกโกแลตโยเกิร์ตชาไทยรสบะหมี่3 หมูใส่ถุง เกิร์ตแต่ปีโป้
โยเกิร์ตใส่ปีโป้กับอะไรจ๊ะและน้ำสตรอเบอรี่แบล็คเบอร์รี่อร่อยราดซอสเป็นสตรอเบอรี่เนาะ โอนนะคะ จ้า พันนะพ่อตัวนี้สำคัญของพ่ออยู่นะค่าข้าวของสูงเขาควรจะมีเงินอยู่นะไม่แพงแล้วใช่ห้ามไปวางหัวใจค่ะหลวงพ่อ โอริโอกับโกโก้ค่ะอันนี้ชาไทยครับผมคุณช็อกโกแลต ตัวอย่างค่ะ นี่เอาเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมครับแต่อะไรบ้างครับอันนี้จะตามผักโรย